เขาปากก็แต่จะเลยมองเปรี้ยวนะครับไม่ยังชิมเราเป็นสุดยอดต่อลงต้องมันนุ่งสุดอะพวกผมจะเดี๋ยวมาน้ำแม่จะอุณหภูมิคุยจันก็ต้องนั่งสักจันลอยไปนั่งก่อนจำแล้วก็แล้วก็มาหยิบโปรตีนสักนิดทั้งตัวก็กองตัวไตโบราณเนี่ยเขาจะมีอะไรดีๆจูก็ยิง
Mada. Na gesto hoje eu vou Thì họ như thế